จู่ๆก็มีเรื่องให้สืบสงันหลังจากที่มีการประกาศออกมาจากทางแฟนเพจ Polaris Esports ทีม Dota 2 อันดับต้นๆของฟิลิปปินส์ที่ได้เข้าร่วมการแข่งขันและเป็นรองแชมป์รายการแลนที่เรียกว่ายิ่งใหญ่ที่สุดที่เราเคยเห็นมาในประเทศไทยรายการแข่งขัน Dota 2 ที่เชิญเหล่าท็อปของ Southeast Asia มาประชันหน้ากันที่เซ็นทรัลหาดใหญ่แต่พวกเขายังไม่ได้เงินรางวัลซะงั้นแข่งก็จบไป1 ปีเต็มๆแล้วนะและมิหนำซ้ำผมได้ไปตามสืบเพิ่มเติมว่าด้วยเบื้องหลังมันเกิดอะไรขึ้นเพื่อหาข้อเท็จจริงกลับพบกับเงื่อนงำมากมายจนถึงขั้นที่ผมได้สัมภาษณ์กับอดีตพนักงานของ Galaxy Laser ที่ณปัจจุบันเขายังไม่ได้รับเงินเดือนที่เขาควรได้รับในคลิปนี้ผมจะมาเรียบเรียงและสรุปว่าด้วยเหตุการณ์ดราม่าที่อาจจะเป็นหนึ่งในการฉ้อโกงครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในแวดวงการ e-sport ประเทศไทยและ Southeast Asia อย่างการแข่งขัน Gamer Galaxy Invitational Series Thailand ณ หาดใหญ่กันครับมาเริ่มต้นที่งาน Gamer Galaxy กันก่อนให้ทุกคนเข้าใจตรงกันว่ามันเป็นงานอะไรกันก่อนนะครับในปีที่แล้ววงการ Dota 2 ประเทศไทยได้ใจชื้นกันทั่วหน้าเพราะได้มีงานแลนในสเกลระดับภูมิภาคมาจัดภายในประเทศของเราภายใต้การกำกับดูแลและ Organize โดย Galaxy Laser ที่เป็นบริษัทยักษ์ใหญ่จากสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือที่เรามักเรียกชื่อเมืองแทนชื่อประเทศว่าดูไบนั่นเองครับแฟนคลับ Dota 2 คงจำกันแทบไม่ได้แล้วว่าเราเคยจัดงานแลนระดับนี้ครั้งล่าสุดเมื่อไหร่กันงานครั้งนี้จึงปลุกระดมความหวังของเหล่าแฟนเดนตาย Dota 2 ที่คาดหวังให้วงการในไทยมันเติบโตและภายในงานครับทุกอย่างมันเพอร์เฟกต์ไปหมดเลยนะครับการแข่งขันเดือดโปรดักชั่นระดับเทพมีนักร้องอย่าง Polycat มาเล่นมินิคอนเสิร์ตบนเวทีอีกด้วยการแข่งขันก็ดำเนินไปอย่างราบรื่นมันคือหนึ่งในงานแลนที่ประสบความสำเร็จอย่างมากเลยแหละครับแชมป์ของรายการนี้ก็ตกไปเป็นทางด้านของ Boom Esportsและรองแชมป์ก็เป็นทางด้านของ Polaris Esports ที่ได้ไปทุกอย่างจบลงด้วยดีหลายคนก็คิดอย่างนั้นนะครับจนกระทั่งวันที่ 9 ที่ผ่านมา Polaris Esports ได้ออกมาแชร์รูปผลงานที่เขาทำได้ในรายการนี้แต่แคปชั่นมันสวนทางกันเลยครับข้อความที่ระบุไว้ในแคปชั่นของโพสต์นั่นก็คือแข่งจบที่ 2 แต่เงินไม่มียังไม่ได้จนถึงณปัจจุบันนี่แหละครับต้นตอของคลิปนี้เลยซึ่งอันที่จริงในคอนเทนต์ก็จะจบที่ตรงนี้แหละเกือบจะขอบคุณท่านผู้ชมและผู้ปิดคลิปแล้วถ้าผมไม่ได้ไปตามสืบต่อที่ทำให้ผมยิ่งดำดิ่งลงไปกับเรื่องราวที่เต็มไปด้วยเงื่อนงำต่างๆมากมายครับก่อนอื่นมาทำความรู้จักกับองค์กร Galaxy Laser กันก่อนว่ามันคือองค์กรอะไรนะครับ Galaxy Laser นะครับก่อตั้งอย่างเป็นทางการเมื่อปี 2019 โดยเป็นองค์กรที่เน้นไปในด้านของ e-sport และ influencer คล้ายๆกับพวกสังกัดในบ้านเรานี่แหละครับโดยองค์กรจะแยกออกเป็น3ส่วนหลักๆส่วนแรกก็คือพวกทีม e-sport ทั้งหลายแหล่นั่นก็คือ Nigma Galaxy นั่นเองอันนี้เราน่าจะคุ้นเคยกันดีไม่ว่าจะเป็นทีม Dota 2 ของ Piggy Kuroki หรือทีม Free Fire เองก็มีคนไทยในสังกัด Nigma Galaxy อยู่ด้วยนะถัดมานะครับก็เป็นด้านของ Influencer นั่นก็คือ Galaxy Laser ชื่อดั้งเดิมของบริษัทเลยส่วนนี้ก็จะเน้นไปในด้านของ Influencer บริหารจัดการทำคอนเทนต์ต่างๆอะไรพวกนี้และท้ายที่สุดนั่นคือ Gamers Galaxy นี่คือส่วนของการจัดพวกอีเวนต์ e-sport อย่างงานหาดใหญ่บ้านเรานี่แหละครับและนอกจากงานหาดใหญ่มันมีงานอื่นอีกไหมคุณอาจจะสงสัยคำตอบคือมีครับนั่นคืองาน Gamers Galaxy Invitational Series Dubai 2022 ซึ่งหากใครจำกันได้มันก็คือทัวร์ที่จู่ๆก็ผุดออกมานะครับและก็เป็นที่ล้อเลียนกันอยู่นั่นคือพี่กี้ตกกระป๋องถึงขั้นต้องจัดทัวร์นั่นเองเหรอเนี่ยรายละเอียดของงานนี่ผมจะขอข้ามไปเลยนะครับเพราะว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับเนื้อหาของวิดีโอนี้นะครับแค่ให้รู้ว่าGamer Galaxy เนี่ยก็มีผลงานระดับโลกมาก่อนที่จะมาจัดในไทยของเรานะความน่าเชื่อถือของพวกเขาก็เลยสูงครับไม่มีอะไรที่เป็นน่ากังวลสักเท่าไหร่ในปี 2022 หรือปีที่ผ่านมาเนี่ย Galaxy Laser นะครับลงทุนอย่างมหาศาลไปกับการเข้าสู่วงการไม่ใช่เฉพาะในไทยหรือ Southeast Asia นะไปทั่วทั้งโลกนะครับมีทั้งในอเมริกาเอเชียใต้ Middle East จะมีเพียงแค่ยุโรปเท่านั้นนะครับที่ไม่ได้เข้าไปการลงทุนไปทั่วทั้งโลกพร้อมๆกันแน่นอนว่ามันต้องเงินหนาพอควรเลยล่ะไม่งั้นก็คงไม่สามารถสร้างโอกาสอะไรแบบนี้ได้แล้วมันเกิดอะไรขึ้นล่ะทำไมเงินเล็กๆน้อยๆแค่ 30,000 US ดอลลาร์หรือตีเป็นเงินไทยก็แค่ล้านเดียวทำไมยังไม่จ่ายให้กับทีม Polaris Esports สักทีผมเลยพยายามตามเรื่องต่อครับติดต่อไปยังที่นู่นที่นี่ที่นั่นหน้าแฟนเพจอีเมลจนกระทั่งผมได้ไปนั่งอ่านคอมเมนต์ในโพสต์ล่าสุดของแฟนเพจ Galaxy Laser ก็พบว่ามันไม่ใช่แค่นักกีฬานะครับที่ยังไม่ได้เงินมันมีทั้งอินฟลูเอนเซอร์และแม้กระทั่งพนักงานภายในองค์กรเองก็ยังไม่ได้เงินเดือนเงินค่าจ้างที่เขาควรได้รับจนต้องมาทวงหน้าวอลของเพจมันยิ่งทำให้ผมสงสัยขึ้นไปอีกผมจึงกระจายการติดต่อไปยังผู้คนต่างๆที่ออกมาทวงเงินหน้าเพจนั้นและก็ได้พบกับหนึ่งในอดีตพนักงาน Galaxy Laser ซึ่งผมจะปิดบังตัวตนของเขาเอาไว้เนื่องจากเป็นคำขอของเจ้าตัวนะครับ
แต่ผมเช็คมาแล้วมีประวัติมีหลักฐานอะไรหลายๆอย่างที่บ่งบอกได้ว่าเขาคืออดีตพนักงานครับผมจะขอเรียกว่านายเอละกันผมได้มีโอกาสไปสัมภาษณ์เล็กๆน้อยๆกับนายเอครับโดยเบื้องต้นนายเอเนี่ยได้เริ่มสัญญาทดลองงานกับบริษัท Galaxy Racer เป็นเวลา3 เดือนซึ่งเป็นช่วงที่งาน Gamer Galaxy กำลังเริ่มต้นพอดีนะโดยเขานั้นทำงานในด้านของพวกภาพกราฟิกและหลังจากจบการทดลองงาน3 เดือนเขาก็ถูกเลิกจ้างในเดือนที่4ซึ่งเป็นช่วงที่จบงาน Gamer Galaxy พอดีเลยล่ะซึ่งเหตุผลที่ถูกเลิกจ้างนั้นนะครับสรุปเข้าใจง่ายๆเลยนั่นคือทรัพยากรขององค์กรไม่พอในการบริหารธุรกิจและจำเป็นต้องตัดรายจ่ายหนึ่งในนั้นก็คือการว่าจ้างของนายเอนั่นเองและแน่นอนทำงานมา3 เดือนมันก็ต้องมีค่าตอบแทนอยู่แล้วในจดหมายเลิกจ้างก็มีการระบุไว้นะครับว่าจะได้เงินเท่าไหร่จากการทำงานให้กับ Galaxy Racer ซึ่งตัวเลขนั้นนายเอขอให้ผมปิดเอาไว้เลยไม่สามารถเผยแพร่ได้นะครับเหตุการณ์นี้มันก็เป็นเรื่องปกติของการดำเนินธุรกิจนะครับธุรกิจเจ๊งทำเงินไม่ได้มันก็ต้องลดค่าใช้จ่ายเป็นเรื่องปกติแต่ที่ไม่ปกตินั่นคือจนปัจจุบันนายเอยังไม่ได้ค่าตอบแทนในสัญญาที่ระบุเอาไว้ครับใช่ครับผ่านมา1 ปีแล้วเขาเองก็ยังไม่ได้ค่าตอบแทนดังกล่าวนั้นและใช่ว่าเขาจะไม่ทวงไม่ติงอะไรนะครับจากปากของเจ้าตัวเองก็บอกเลยว่าเขาก็ทวงอยู่ตลอดนะแต่คำตอบที่ได้กลับมานั่นคือฝ่ายการเงินกำลังจัดการให้อยู่จะอัปเดตความคืบหน้าอีกครั้งและนั่นตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับในเอกสารเลิกจ้างมีการระบุชัดเจนเงินค่าตอบแทนนั้นจะจ่ายให้ภายในระยะเวลา 30-90 วันนี่ไม่ใช่แค่เรื่องได้อีกต่อไปครับนี่คือเรื่องร้ายแรงมากๆเลยล่ะและมันไม่ได้เกิดกับเขาแค่คนเดียวเพราะนายเอก็ได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับผมว่าไม่ใช่แค่เขาที่โดนยังมีเพื่อนร่วมงานที่เขารู้จักอีก 2-3 คนที่ก็โดนด้วยนี่เฉพาะที่เขารู้จักนะครับความเสียหายมันมีมากกว่านี้เป็นทวีคูณหลายเท่าตัวเลยล่ะเพราะผมก็เห็นเหล่าคอสเพลเยอร์เหล่าอินฟลูเอนเซอร์ก็มีการคอมเมนต์มาในทำนองในการหน้าเพจ Galaxy Racer และก็ไม่ใช่ว่าผมทำสื่อด้านเดียวนะครับไปสัมภาษณ์เฉพาะผู้เสียหายนะครับทางเราก็พยายามติดต่อไปยัง Galaxy Racer แล้วทั้งในส่วนของ Nigma Galaxy และก็ Galaxy Racer ตัวหลักเองส่งข้อความเข้าไปทางแฟนเพจเรียบร้อยแล้วส่วน Twitter นั้นต้อง Verify ก่อนถึงจะส่งได้แล้วก็ไม่มี Account เลยติดต่อทางนี้ไม่ได้นะครับในส่วนของเมลนั้นเราได้มา2 เมลด้วยกันและ1ในเมลนั้นกลับขึ้นว่าถูกปิดการใช้งานหรือไม่มีอยู่จริงแต่แรกอันนี้เราก็เองก็ไม่ทราบนะครับแต่อีกเมลหนึ่งส่งเข้าไปอยู่รอการตอบกลับเช่นกันแทนผมก็พยายามติดต่อไปยังอดีตพนักงาน Nigma Galaxy แล้วก็ Galaxy Racer ในฝั่งไทยไปเช่นกันนะครับสำหรับ Nigma Galaxy ผมบังเอิญเป็นเพื่อนของเขาใน Facebook พอดีแล้วก็สอบถามไปแล้วแต่เขาก็ไม่ได้มีข้อมูลอะไรเกี่ยวกับ Galaxy Racer มากเป็นเพียงแค่ในส่วนของทีม e-sport เพียงเท่านั้นและก็ยังไม่มีการตอบกลับจากอดีตพนักงานของ Galaxy Racer ในไทยนะครับซึ่งผมก็ไม่คาดหวังว่าเขาจะรู้อะไรมากเพราะ Nigma Galaxy และ Galaxy Racer ในฝั่งไทยและ Southeast Asia เท่าที่ผมทราบเขาล้มเลิกกันไปนานแล้วทีมฟรีไฟที่ผมเกริ่นไปเบื้องต้นก็แตกพ่ายไปในปีที่แล้วเช่นกันเสมือนกับว่าเขาไม่สนใจในการลงทุนภายในประเทศไทยอีกต่อไปแม้ว่าหน้าเว็บปัจจุบันยังมีเกมมิ่งเขาในไทยอยู่แต่ผมคิดว่าแค่ยังไม่อัปเดตเฉยๆครับสรุปใจความโดยรวมเลยครับไม่ใช่แค่นักกีฬาเท่านั้นที่โดนยังมีพนักงานอีกไม่รู้กี่ชีวิตอินฟลูเอนเซอร์ไม่รู้กี่คนที่กำลังรอค่าจ้างค่าตอบแทนที่พวกเขาสมควรได้รับอยู่ผมเลยทำวิดีโอตัวนี้ขึ้นมาเสมือนกับเป็นตัวแทนของพวกเขาไปยัง Galaxy Racer ว่าตอนที่คุณทำอะไรอยู่ทำไมเหตุการณ์แบบนี้ถึงเกิดขึ้นเพราะก็ไม่ใช่ว่า Galaxy Racer จะยุติทุกอย่างเสมือนจะหนีหนี้นะครับพวกเขาก็ยังอัปเดตคอนเทนต์ปกติ Nigma Galaxy ก็ยังมีแข่งปกติเพราะฉะนั้นผมไม่คิดว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นเพราะจงใจอย่างแน่นอนอาจจะเป็นในเรื่องของการบริหารผิดพลาดหรือถ้ามีการฉ้อโกงเกิดขึ้นจริงๆผมก็ไม่คิดว่าทุกคนภายในองค์กรเห็นพ้องต้องกันหมดแน่นอนแต่ทุกอย่างมันไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันหลักฐานแน่ชัดผมก็หาไม่เจอยังก็ต้องรอ Galaxy Racer ประกาศอย่างเป็นทางการอีกทีว่าได้เหตุการณ์นี้ครับและก็จะเป็นคลิปแรกเลยที่ผมจะขอแรงจากท่านผู้ชมนะครับในการกระจายคลิปนี้หรือข่าวที่เกี่ยวข้องไปในวงกว้างเพราะงานนี้แม้ว่าไทยจะไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียโดยตรงแต่ในเว็บไซต์มันขึ้นโลโก้องค์กรจากประเทศไทยเต็มไปหมดเลยครับและอาจจะส่งผลต่อภาพลักษณ์ของประเทศไทยโดยรวมได้อย่าให้เหตุการณ์นี้ซ้ำรอยกับ GESC Thailand อีกเลยนะพยายามกระจายข่าวสารไปในวงกว้างให้องค์กรแม่หลักได้รับรู้ถึงเรื่องราวดังกล่าวและออกมาประกาศข้อเท็จจริงกันอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ผมพีเซฟเอ็กขอลาท่านผู้ชมกันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ